ก็จะจัดสำเร็จด้วยบารมีของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่โดนบันดาลประทานพรให้ญาติโยมทวยทายกอุบาสกอุบาสิกาทั้งหลายให้เป็นผู้ที่มีทรัพย์สินเงินทองมั่งคั่งโดยพวกกษัตริย์ทั้งหลายทั้งปวงเมื่อบุคคลทั้งหลายมีความสุขความเจริญแล้วมีความศรัทธาขอให้ยังดีความเจริญมาเบิ่งสุขอนมึงนะพระพุทธศาสนาอย่างเช่นการสร้างอุโบสถไว้ในพระพุทธศาสนาและในวันนี้ก็จะได้ประกอบยญพิธีในการสวดพุทธาภิเษกเพื่อเป็นการเติมอายุพระพุทธศาสนาในการสาธยายบารมีธรรมของคุณแห่งพระพุทธเจ้าทั้งหลายทั้งปวงที่ได้บำเพ็ญบารมีมาในปีอโศกขัยปัจจัยแสนมหากาพย์และเพื่อเป็นการเติมชะตาพระภิกษุสามเณรทั้งหลายเพื่อเป็นการได้ครับได้เลยอุบาสกอุบาสิกาทั้งหลายด้วยในวันนี้เพื่อข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายทุกขตาปัญนาการอันมีเครื่องสักการะทั้งหลายเหล่านี้มีใบสีนาคใบสีประธานใบสีเทพใบสีพรมใบสีปากกาตลอดทั้งเครื่องสักการะบูชาเป็นเครื่องกีฬาบูชาแบบโบราณด้วยและได้จัดแต่งเครื่องเบอร์พี่น้องผมเรียนคิวอยู่มีทั้งอาหารข้าวหวานทั้งหลายเหล่านี้เพื่อบูชาแก่เทพเจ้าเหล่าเทพ